หลังจากที่พายุฤดูร้อนถล่มเมืองขอนแก่นนะครับจึงทำให้หลังคาเปิดไปหลายที่เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการกู้หลังคาให้กลับมาเหมือนดังเดิมนะครับไปชมกันเลยครับ